สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับรายการหมาป่าไม่มีบ้านนะจ๊ะ เปลี่ยนช่อง YouTube ใหม่ โอเค แล้วก็วันนี้นะ ว่างก็เลยจะมาช่วยเปิดช่องของ YouTube ของ beembu channel นะ โอเคแป๊บหนึ่งนะ ขี้เกียจพิมพ์ โอเค เห็นมันมีอยู่2 อันใช่ไหมขออภัยกับเสียงแทรกด้วยนะจ้าไม่แป๊บนะรอก่อนโอเคมาต่อกันเลยนะเมื่อกี้นะจ๊ะก็นี่ช่องใหม่ของเขาจะเป็นรูปโปรแบบนี้นะนี่ดูใต้เต็มตานะจ๊ะเพิ่งลงคลิปอัพมาใหม่2 คลิปนะแล้วก็มีคลิปเก่าด้วยคลิปเก่านะจ๊ะถ้าใครอยากไปดูย้อนหลังหรือการแนะนำตัวของนางก็สามารถดูได้นะทำไม beembu channel ถึงเปลี่ยน channel ใหม่หรือเปลี่ยนใหม่เหรอเพราะว่า beembu channel นะจ๊ะตอนนี้โทรศัพท์เครื่องเก่าพังก็เลยต้องมาทำใหม่นะแล้วก็นะช่องเก่านะทำคลิปไว้เยอะมากแต่โทรศัพท์มันชาร์จแล้วก็ทำอะไรไม่ติดเลย beembu channel นะเป็นนักแคสที่โคตรเก่งเลยบอกก่อนเก่งกว่าเราก็เลยอยากลองทำบ้างทำไงดีวะผลสุดท้ายเราก็ขี้เกียจนะเลยนานๆทีลงคลิปครั้งหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูการแนะนำตัวของ beembu channel กันนะจ๊ะเดี๋ยวจะดูเริ่มแรกเดียวโอเคเดี๋ยวจะโอเคนะคะอย่าขอกดแป๊บนึงเน็ตอาจจะช้าหน่อยนะดิฉันขอแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อว่าบีมค่ะก็ชแนลนี้เป็นชแนลที่4แล้วนะคะชแนลที่1 ถึง 3นะคะเป็นชแนลเก่านะคะก็ไม่ค่อยมีคนติดตามนะคะแต่ว่ามีคนดูค่ะก็เราจะมาบอกก่อนนะคะว่าเราทำคลิปเราจะไม่ปิดการแสดงความคิดเห็นนะคะแต่เปิดการแสดงแต่จะเปิดแสดงความคิดเห็นไปเลยนะคะคือจะไม่ปิดเลยสำหรับการว่าเราจะเป็นไงน่ารักไหมได้ติดชมเราไหมคะก็บอกก่อนเลยนะคะอยู่ป .6/1 นะคะแต่ขอไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนจะดีกว่านะคะก็จะบอกชื่อโรงเรียนนะคะก็ต่อเมื่อคุณที่ชมจะเจอก็น่าสนใจที่จะเจอแบบนี่ด้วยแบบผู้หรืออะไรถ้าอะไรประมาณนี้ค่ะคุณเห็นก็เรียบร้อยเลยมาแต่การโอเคนะคะถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถไปกดติดตามที่ช่องเก่าของ beembu channel นะคะแต่ว่าถ้าทางที่ดีก็จะไปดูคลิปใหม่ของ beembu channel ดีกว่าเนาะก็ช่องใหม่เขาจะเป็นรูปตัวปกเขาเองนะคะแล้วเขาก็ลงคลิปมาทั้งหมด3 คลิปแล้วนะคะคือคลิปแรกนะคะก็จะเป็นการเปิดตัวของช่อง beembu channel อันใหม่นะคะแล้วก็เพื่อนของเรานะคะที่มีข้าน้อยอยู่ด้วยข้าน้อยก็จะเป็นคนช่วยถือกล่องหรือคนซื้อแมงสาบมาแกนะคะมันเป็นคลิปแต๋วแตกของเพื่อนผู้ชายค่ะที่กลัวแมงสาบนะจ๊ะแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะคะก็เป็นมาคาบนะคะที่มีเวลา55 วิในการเล่นนะคะแต่ว่าเขายังถ่ายไม่จบเขาตัดต่อคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะก็นะคะอย่างที่บอกไปนะคะไม่มีอะไรทำก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยกันติดตาม beembu channel กันต่อไปเลยนะคะตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด6 คนแล้วจ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ beembu channel และตัวเราด้วยนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บ